อธิบายและสาธิตการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะคะในกีฬาวอลเลย์บอลนะคะการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะคะมี3แบบนะคะคือการเคลื่อนที่ไปด้านหน้าการเคลื่อนที่ไปด้านข้างแล้วก็การเคลื่อนที่ไปด้านหลังนะคะต่อไปนะคะเราจะมาอธิบายเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ด้านข้างนะคะแล้วเราจะสาธิตให้ดูเลยนะคะการเคลื่อนที่ด้านข้างนะคะเป็นในลักษณะที่บอลมันไปด้านข้างของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเราสามารถเคลื่อนที่ไปหาบอลได้ค่ะเราจะก้าวอยู่ประมาณ45 องศานะคะแล้วเราจะมาสาธิตการ